แจ๊วันนี้ผมจะมาพักเสียงแค่แป๊บเดียวครับไปเริ่มกันเลยไปดูกันเลยอยู่ตรงไหนไปเริ่มกันเลยนะครับสนับสนุนโดย NDS Gamer โปรโมชั่นโดยทัศน์อันนี้เราก็จะมาขับรถกันอีกแล้วไปเลยนายนคนยนต์คิดสิマシンが必要だแล้วก็กระโปรงหน้าหลุดไปสลีปคือโอเคกิกะโฮออฟจิโออีกตัวอยู่วิตอรี่เอ็กซ์แล้วก็เชื่อเขาอยู่กิกะออฟวิตอรี่เอ็กซ์โย่โซเฟียกลายเป็นเตรียมใจไว้แล้วคุณจะไปเจอวิโอดูก็คืออุลตร้าแมนเดียวยอนวันนี้เราขอเตรียมตัวไปก่อน